หน้าบ้านหน้าบ้านนะ มีแต่ดอกหงอนไก่เต็มไปหมดเลย สวยมากเลย ดอกหงอนไก่ดอกหงอนไก่นะดอกหงอนไก่สวยมากสวยมากดอกหงอนไก่นี่ดอกหงอนไก่นี่ก็ดอกหงอนไก่สวยมากสวยมากเลยดอกหงอนไก่ดอกหงอนไก่สวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยใหญ่ๆจัมโบ้ก็มีสวยๆ